สบายดีท่านผู้ชมบรรยากาศฝนตกท่านผู้ชมเอ้ยเย็นดีหน้าย่างลิ้นแข้งฝนลิ้นย่างมันหอนตกบ่อยๆฝนตกดีกันนะสุราษฎร์ธานีโอ้ฝนเริ่มแห้งแล้วเย็นดีเย็นดีเริ่มร้อนมาทั้งปีเด้อฝนตกดีเงียบๆอยู่แห้งกันนะครูบาคุณพ่อยคุณพ่อยหวานแห้งตกน้ำเป๊ะเลยอย่าดินกับฝนเป๊ะได้อากาศดีเย็นสบายขณะนี้เวลา4:15ฝนหยุดเลยย้างไปให้งานครับการรอบๆแถวบ้านตกอย่างนี้อยู่ในทะเลยุทธฝนก็ได้ยังบ่ค่อยแห้งก็ได้ถึงเวลาให้งานฝนตกตลอดเลยสวนนี่คือสวนปาล์มเขาจะถึงเป็นฟ้ายังมืดอยู่ตกมาอยู่แล้วท่านได้หยุดเลยเย็นนะทุกคนฟ้าร้อนคลิปนี้ก็มีเวลาทุกคนมาย่างกำลังไปเห็นงานอยู่เดี๋ยวจะเห็นงานครับคลิปหน้าพบกันใหม่บ๊ายบายทุกคน